นมัสการพระคุณเจ้าครับปฏิปทาที่ว่าโน้มไปเพื่อว่าที่นั่นสงบที่นั่นระงับปัญหาคือผมได้เคยลองทำในใจแล้วก็จิตยังไปสร้างภพที่สังขารก็คือมีการโน้มไปเพื่อจะปรุงแต่งว่าที่นั่นสงบที่นั่นระงับปัญหาที่นี่อยากทราบว่าที่พระคุณเจ้ายกตัวอย่างเช่นในปฐมฌานเนี่ยพอเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้าจนเบื่อหน่ายแล้วโน้มจิตไปแล้วทีนี้การโน้มจิตไปก็ยังเป็นการปรุงแต่งอย่างหนึ่งไม่ใช่อันนี้เราจะเข้าใจผิดเพราะว่าเรายังเห็นขันธ์ห้าเกิดดับไม่ครบมันก็เลยปรุงไปแบบนี้ถ้าเราเห็นขันธ์ห้าเกิดดับครบเนี่ยความคิดอย่างนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเราต้องเห็นความคิดเกิดดับและเราต้องรู้จักว่าความคิดมันเป็นยังไงแค่ปรุงหรือมีคำพูดในจิตนิดเดียวเนี่ยหรือขยับวิญญาณขันธ์ครับขยับไปนิดเดียวเนี่ยคือตัวความคิดหรือการจำได้หมายรู้เข้าไปเกาะสัญญาหรือเข้าไปเกาะสังขารซึ่งสัญญาสังขารเนี่ยมีประมาณมากและมีความละเอียดมากด้วยแค่โยมแค่รู้สึกคิดว่าเรามีอยู่คิดแค่นี้นิดเดียวเนี่ยว่าเรามีหรือเราเป็นนี่ก็เป็นการปรุงแต่งแล้วโยมต้องรู้จักประเภทของความคิดว่าความคิดเนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างกลุ่มของอกุศลกลุ่มของกุศลคิดในเรื่องกุศลปรุงอสุภะปรุงอาหารเป็นปฏิกูลปรุงนั่นปรุงนี่นะต้องรู้จักเรื่องเหล่านี้ก่อนแล้วต้องละเรื่องเหล่านี้ก่อนและละให้ได้เร็วดุจกระพริบตาด้วยโยมถึงจะเห็นการขยับของจิตที่ว่าไปปรุงไปคิดนิดนึงเนี่ยนะเมื่อรู้จักตรงนี้ละเอียดแล้วเนี่ยเราถึงจะเห็นว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ได้ขยับมันอยู่นิ่งตลอดเวลาจึงโน้มไปสู่สิ่งนั้นซึ่งเขาเนี่ยแยกความคิดออกได้แล้วแยกสัญญาความจำได้หมายรู้ออกได้แล้วนะซึ่งสัญญาความจำได้หมายรู้ก็มีประมาณมากไม่ว่าจะเป็นฌาน1 2 3 4อากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเขาแยกออกได้แล้วดังนั้นจิตจะไม่ได้น้อมไปเพื่อสัญญาและสังขารเหล่านี้นะแต่จะปรับเข้าไปสู่สภาวะเดิมคือสิ่งหนึ่งซึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วขันธ์ห้าเนี่ยมันจริงๆมันไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนที่รู้จริงๆคือสิ่งหนึ่งนะนั่นคือเพียงแต่เขาเนี่ยกลับเข้าไปทำความรู้สึกกับสิ่งหนึ่งแค่นั้นเองและนั่นคือเขาต้องแจ้งในขันธ์ทั้งห้าแล้วนะแล้วเขาก็จะการน้อมไปของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้น้อมไปโดยอาศัยวิญญาณนะเพราะเขาเห็นแม้กระทั่งวิญญาณเกิดดับเวลาโยมเห็นความคิดความจำเกิดดับวิขันธ์ทั้ง4เกิดดับอยู่เนี่ยโยมต้องรู้ด้วยว่าสิ่งเหล่านี้วิญญาณเป็นคนเข้าไปตั้งอาศัยในความจำในความคิดในเวทนาในรูปนะโยมต้องเห็นแม้กระทั่งวิญญาณเนี่ยมีการขยับไปมาด้วยการที่อยู่กับรูปหรือลมหายใจขณะวิญญาณจะเคลื่อนออกไปเนี่ยต้องเห็นแล้วนะและเมื่อเห็นขนาดนี้เนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่มันไม่เคลื่อนซึ่งเมื่อวิญญาณเกิดดับเนี่ยวิญญาณดับแล้วเรายังรู้ว่าวิญญาณดับสิ่งนั้นน่ะมันไม่ดับนะแต่เราเข้าถึงสิ่งนั้นไม่ได้สักทีอย่างเนี้ยแสดงว่าก่อนที่วิญญาณจะเคลื่อนไปสร้างภพเนี่ยครับมันจะมีระยะทางคือต่อให้มันเร็วแค่ไหนมันก็จะต้องมีระยะทางในการเคลื่อนใช่ไหมครับใช่เพราะฉะนั้นมันจะมีสิ่งหนึ่งก็คือสัตว์คือไม่เกิดดับไปด้วยมันจะมีความว่างอยู่ก็เหมือนกับว่าขณะจิตรู้ลมหายใจอยู่เนี่ยแล้วหลุดไปคิดเนี่ยนะระหว่างเนี้ยพระศาสดาบอกมันจะมีตายและมีเกิดอาตมาถึงบอกว่าถ้าโยมลองหยุดภาพถ้าเราเนี่ยจดจ่อทุกขณะเนี่ยที่พระเจ้าบอกว่าอาศัยวิเวกคือนิ่งอาศัยวิราคะคือจางคลายอาศัยนิโรธคือวิญญาณดับแล้วน้อมไปเพื่อการปล่อยวางขณะวิญญาณดวงนี้ดับแล้วก่อนที่วิญญาณดวงใหม่จะเกิด1 ในล้านวินาทีเนี่ยนิดเดียวเนี่ยนะซึ่งเป็นช่องว่างในที่คับแคบถ้าเราหยุดภาพตรงนี้ไว้เนี่ยวิญญาณดวงนี้ก็ดับไปแล้ววิญญาณดวงใหม่ก็ยังไม่เกิดตรงนั้นคืออะไรตรงนั้นก็คือที่ไม่มีวิญญาณรูปก็ไม่มีเพราะดับไปแล้วนามก็ยังไม่มีเพราะวิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดและยังไม่
เข้าไปตั้งอาศัยตรงนี้ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปพระศาสดาบอกนี่แหละเอเสวันโตทุกขสะคือที่สุดของทุกข์แต่เนื่องจากอวิชชาห่อหุ้มเราหนาแน่นทำให้เรามีความพอใจในวิญญาณนะสภาวะของความว่างเนี่ยซึ่งเป็นวิมุตติญาณทัศนะเนี่ยหรือเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะจับยึดวิญญาณดวงใหม่ต่อไปทันทีนะเพราะฉะนั้นวิญญาณดวงใหม่ต่อไปไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่เป็นการไปก่ออารมณ์ที่เป็นลักษณะของอกุศลหรือกุศลก็ตามนะสมมติว่าเป็นกุศลที่เป็นลักษณะของเทวโลกนะนั้นแต่ว่าเทวโลกเนี่ยระยะมันต้องคงจะไกลกว่านี้แหละนะแต่ทำไมมันไม่ต้องการเวลาเลยแป๊บเดียวนั่นแสดงว่าทุกๆอนูของความว่างเนี่ยมันมีความรู้อยู่ทุกขณะและมันจับได้ทุกขณะจิตนะไม่ว่าจะอยู่ในภพใดๆก็ตามไม่ต้องการระยะทางไม่ต้องการเวลานะเพราะว่าในสภาวะของสิ่งหนึ่งไม่มีการเวลาไม่มีระยะทางนะสามารถจับได้ทุกจุดของสังคตธรรมอย่างนี้นั้นมันสามารถต่อเนื่องกันได้เลยติดกันเลยเพราะจิตดวงนี้ดับปุ๊บสิ่งหนึ่งไม่มีวิญญาณเกาะแล้วมันก็ยังพอใจในวิญญาณอยู่มันก็จะเกาะวิญญาณดวงใหม่ต่อไปความพอใจเนี้ยมันมีต่อเนื่องกันตลอดไม่มีหยุดไม่มีขาดสายแสดงว่าเวลาสิ่งที่เรียกว่าเวลาก็เป็นอนัตตาใช่ไหมครับสิ่งที่เรียกว่าเวลาเนี่ยมันนับเนื่องด้วยการเกิดถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ไม่มีการบัญญัติเวลาเนี่ยโยมวัดจากอะไรวัดจากผมที่งอกขาวหนังที่เหี่ยวย่นการเสื่อมไปเราเกิดมาต้นไม้โตแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงนั่นคือเราเห็นสรรพสิ่งรอบตัวรวมทั้งตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงนั่นน่ะมันนับเนื่องด้วยเวลาและถ้าสภาวะหนึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่มีวโยคือความเสื่อมคือความเสื่อมณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีความเสื่อมไม่เสื่อมเพราะอะไรเพราะณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนั้นมีอยู่แต่เป็นสภาวะที่เกิดไม่ปรากฏนะการเวลาจึงไม่มีเพราะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการไม่เปลี่ยนแปลงก็คือมันไม่มีเวลาฟังสังคตะเวลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ตามสิ่งนี้คงที่ชื่อแทนนิพพานอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าความคงที่นะสิ่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่คงที่อยู่ตลอดกาลอย่างนี้นี่เป็นสิ่งที่พระศาสดาได้พยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะว่าสังคตะคืออะไรอสังคตะคืออะไรสังคตะก็คือระบบของขันธ์ห้าคือสังสารวัฏทั้งหมดเนี่ยเทวโลกมนุษย์โลกเปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกพวกนี้เป็นสังคตธรรมธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้นะคุณสมบัติของมันก็คือเกิดปรากฏเรียกว่าอุปาโทปัญญายติและมีเสื่อมปรากฏเรียกว่าวโยปัญญายติและเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยมันจะมีภาวะอย่างอื่นปรากฏเรียกว่าทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติทิฏฐะก็คือฐานทิฏฐังเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยอะไรตั้งอยู่ในอะไรห้าธรรมชาติที่เป็นสังคตะนี้วิญญาณจะตั้งอยู่ในนามรูปสี่ขันธ์นะวิญญาณเกาะรูปตั้งอยู่กับรูปตั้งอยู่กับเวทนาสัญญาสังขารที่พระองค์ตรัสว่าวิญญาณเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย
มีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไปบุญได้นี่คือการตั้งอยู่ของสรรพสิ่งฝ่ายสังคตธรรมซึ่งมีคุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏขณะที่มันตั้งอยู่เนี่ยมันมีการเสื่อมเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเสื่อมแล้วหยุดเสื่อมตลอดเวลานะสิ่งใดเสื่อมตลอดเวลาที่สุดของความเสื่อมก็คืออะไรความดับพระองค์จะเรียกมันว่านิโรธคืออริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสว่ามีเกิดแล้วก็มีดับแต่นัยยะของสังคตะจะพูดว่าเกิดเสื่อมหรือเสื่อมเรื่อยๆแต่นัยยะโดยอริยสัจสี่จะบอกเกิดแล้วก็ดับเห็นนะสิ่งที่เสื่อมก็ต้องมาจากสิ่งที่เกิดแล้วถ้าไม่เกิดเสื่อมก็มีมาไม่ได้เพราะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเป็นความเสื่อมการบัญญัติปัญญัตติการบัญญัติซึ่งอะไรขึ้นมาก็ตามก็ต้องบัญญัติภายใต้เกิดปรากฏใช่ไหมโยมจะบัญญัติฝุ่นต้องมีฝุ่นบัญญัติโต๊ะต้องมีโต๊ะบัญญัติผ้าต้องมีผ้าบัญญัติอะไรก็ตามสิ่งนั้นต้องเกิดปรากฏก่อนถึงจะบัญญัติอะไรต่อไปได้ดังนั้นฟังอสังคตะซึ่งมีคุณสมบัติเกิดไม่ปรากฏจึงไม่สามารถบัญญัติอะไรได้ไม่ใช่ว่าผู้เจ้าจะมาใช้การเล่นคำว่าไอ้นิพพานบัญญัติไม่ได้หรอกด้วยความไม่อยากบัญญัติแต่ไม่ใช่มันบัญญัติไม่ได้จริงๆการบัญญัตินิพพานหรือการอธิบายนิพพานจึงเป็นการอธิบายภายใต้สิ่งที่บัญญัติได้บอกว่าสิ่งที่บัญญัติได้แบบนี้นี้ไม่มีในนิพพานเห็นนะดูเทคนิคการบัญญัตินิพพานของพระศาสดาเพราะในเมื่อมันมีสิ่งหนึ่งไม่ปรากฏการเกิดแล้วมันบัญญัติไม่ได้จะบัญญัติหรืออธิบายนิพพานให้เข้าใจได้ยังไงพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งมันมีสิ่งหนึ่งนะที่บุคคลเนี่ยพึงเข้าไปรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีความสั้นความยาวนะไม่มีความเล็กความใหญ่ไม่มีความงามความไม่งามก็คือมิติต่างๆไม่มีกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามเนี่ยไม่มีไม่สามารถบอกได้ว่าอันเนี้ยมันกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้เล็กเท่านี้ใหญ่เท่านี้หรืองามไม่งามในสิ่งนี้ไม่สามารถบอกได้ในสิ่งนี้เนี่ยนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือนามรูปคืออะไรคือรูปดินน้ำไฟลมเวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขาสัญญาความจำได้หมายรู้และสังขารความปรุงแต่งนามรูปเนี่ยดับสนิทในสิ่งนี้คือสิ่งเนี้ยไม่มีนามรูปนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณก็ไม่มีในสิ่งนี้ดับสนิทเหมือนกันดังนั้นสภาวะของอสังคตะเนี่ยไม่ใช่สภาวะที่เรารู้จักณวันนี้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เป็นจิตของเราเป็นรูปกายเป็นเวทนาสัญญาสังขารต้องไม่มีในสิ่งนี้นั่นคือทุกคนต้องทิ้งทุกอย่างหมดนะและต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การทิ้งเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่เราจริงๆเพราะยังไงเราก็อยู่กับมันไม่ได้ตลอดเราคิดอดีตขึ้นมาเราก็ไม่สามารถหยุดความคิดอดีตนั้นให้ดำรงอยู่ได้ตลอดกาลเราปรุงแต่งเรื่องต่างๆขึ้นไปก็ไม่สามารถทำให้การปรุงแต่งนั้นอยู่ไปได้อย่างถาวรเราเกิดเวทนาใดๆขึ้นมาก็ไม่สามารถทำเวทนานั้นให้อยู่กับเราได้ถาวรรูปกายที่เรารักก็ไม่สามารถอยู่กับเราได้ถาวรเราก็ต้องทิ้งมันไปนะ
อันนี้แหละที่พระองค์ชี้ให้เราเนี่ยเกิดปัญญาเห็นว่ารูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารและวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนานนะคือละสิ่งที่ไม่ใช่ของเราสิ่งที่แก่เจ็บตายได้ทีนี้การละทำยังไงก็ต้องเข้ามาเห็นความไม่เที่ยงความดับแตกสลายความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงเห็นสามอย่างนี้เรื่อยๆก็จะเกิดปัญญาว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างนี้นะนี่คือปัญญาที่เราจะได้หลังจากการเห็นอนิจจังทุกขังและอนัตตาพระองค์บอกสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราขณะที่เราเห็นสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปแต่เราไม่ได้ดับไปตามมันจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งรู้อยู่ซึ่งการเกิดดับของสิ่งทั้งหลายแต่สภาวะนั้นไม่เกิดไม่ดับสภาวะที่เข้าไปรู้เข้าไปเห็นสภาวะที่เกิดดับมันไม่เกิดไม่ดับแต่ทีนี้สภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยผู้ปฏิบัติก็มักจะรีบเข้าไปหมายมั่นว่าอันนี้คงจะใช่แล้วสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับแต่จริงๆก็ยังเกิดดับอยู่ดังนั้นสภาวะใดก็ตามที่เราเข้าไปรับรู้แล้วเนี่ยถ้าเราสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือนิพพานหรือสิ่งนี้คือสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับแน่นอนก็ให้ยึดถือคำพระตถาคตไว้ก่อนว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าไม่แน่แล้วเข้าไปเพ่งเฉพาะในสิ่งนั้นเนี่ยให้เป็นอย่างดีเดี๋ยวจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะถ้าสิ่งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นก็เป็นของไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็จะเป็นทุกข์แต่นิพพานไม่ได้เป็นทุกข์คือไม่แตกสลายและนิพพานไม่มีความเป็นอนิจจังสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตานิพพานไม่ได้มีความเป็นอนัตตาเพราะนิพพานนั้นเกิดไม่ปรากฏสิ่งที่เป็นอนัตตาคือสิ่งที่มีการเกิดปรากฏตั้งอยู่แล้วหายไปตัวตนของมันมีชั่วคราวอย่างนี้จึงโยงเข้าไปสู่การละนันทิพระองค์บอกขณะที่เธอเพลินเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัยขณะที่เธอละความเพลินเธอจะเห็นนิโรธเห็นนะนั้นขณะที่จิตเราเพลินอยู่เนี่ยให้สังเกตไปคิดเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้เกิดปรากฏละตั้งอยู่สักพักหนึ่งเผลอไปสักพักหนึ่งแล้วลึกขึ้นมาได้กลับมาที่ลมหายใจเพราะเราละความเพลินเราจะเห็นความดับคือนิโรธความดับของสิ่งนั้นการเกิดการดับมีอยู่ในจิตเราตลอดเวลาอยู่กับตัวเราตลอดเวลาเลยอยู่ที่ใครจะมีไหวพริบปฏิภาณเห็นแค่นั้นนะแต่คนบางคนไม่เห็นคนบางคนเจริญสติปัฏฐาน4แต่ไม่เห็นเกิดดับคนบางคนเจริญอานาปานสติแต่ไม่เห็นเกิดดับนะทั้งที่การเกิดดับมีให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเหตุที่ไม่เห็นเพราะเวลามีการเปลี่ยนแปลงและมีการเกิดดับความเป็นตัวตนความเป็นตัวเราของเราเกิดไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงจึงมีความเป็นตัวเราของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนไปทุกขณะเราจึงไม่เห็นพระศาสดาจึงให้เรามาสำรวมอินทรีย์อยู่กับอารมณ์อันเดียวตั้งฉันทะความอยากอยู่กับอารมณ์อันเดียวไม่อยากไปพอเราตั้งอย่างนี้ปุ๊บเราจะเห็นความจริงทันทีว่าจิตมันจะไป
ทั้งที่เราไม่ได้อยากให้ไปนี่แหละอย่างนี้ถึงจะเห็นอนิจจังการเปลี่ยนแปลงไม่งั้นไม่เห็นถ้าเราไม่มีการควบคุมให้จิตตั้งมั่นอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคืออานาปานสติหรือกายคตาสติความเป็นเราจะเคลื่อนไปพร้อมกับจิตอยู่ตลอดเวลานะทำให้เราไม่สามารถเห็นความเป็นอนัตตาไม่สามารถเห็นอนิจจังไม่สามารถเห็นทุกขังได้นี่สัจจะความจริงเป็นอย่างนี้นะดังนั้นจริงๆแล้วแสดงว่าทุกคนเนี่ยมีสภาวะความไม่ตายอยู่ในตัวมีสิ่งหนึ่งอยู่แล้วแต่ทำไมต้องมาตายเพราะว่าดันมาจับยึดของตายจับยึดของที่แก่เจ็บตายเสื่อมสลายแตกสลายได้ไปจับยึดของที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตนก็เลยต้องแตกสลายไปกับสิ่งนั้นเพราะการที่เราเข้าไปยึดถือว่าสิ่งนี้เป็นเราแน่นอนเวลาสิ่งนั้นแตกสลายจึงเกิดความรู้สึกว่าเราตายมีอะไรตายทั้งที่ไม่มีอะไรตายผู้ให้ตายจึงมีผู้ตายจึงมีที่พระเจ้าตรัสไว้เพราะเหตุแห่งความเข้าใจผิดเองเหตุแห่งอุปาทานความยึดถือของแตกสลายว่าเป็นตัวเราของเราความเป็นโสดาบันจึงเป็นเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยกลับเข้าไปสู่สภาวะเดิมดังนั้นคุณธรรมโสดาบันถามว่าเห็นอะไรโสดาบันโสดาปัตติมรรคมีความเชื่ออย่างมั่นคงเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงนี่คือคุณธรรมที่โสดาบันต้องเห็นมีเรื่องแค่นี้เองโสดาบันนะเรื่องแค่นี้ไม่ได้เห็นอะไรวิจิตรพิสดารอะไรเลยเห็นของไม่เที่ยงนะเห็นเท่านี้เพียงพอต่อการล่วงพ้นปุถุชนภูมิการเข้าสู่ระบบแห่งความถูกต้องนะเวลาโยมเห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยจนทั้งเห็นเข้าใจหมดแล้วก็จะคิดว่าเราเห็นหมดแล้วแต่พอมาดูความที่เราเห็นตรงนี้ก็ยังเป็นจิตหรือวิญญาณและอยู่ติดต่อเนื่องกันตลอดเลยก็จะกลับมาดูวิญญาณเกิดดับพอดูวิญญาณเกิดดับมากพอก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าแล้วถ้าวิญญาณดับแล้วใครกำลังรู้อยู่ซึ่งวิญญาณซึ่งเป็นของเกิดดับตรรกะนี้มันจะเชื่อมมาทันทีทั้งที่บางทีเรายังจับสภาวะนั้นไม่ออกหรอกแต่เราประเมินด้วยปัญญาได้แล้วว่าถ้าวิญญาณเกิดดับและวิญญาณไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรแล้วใครเป็นคนรู้วิญญาณนั่นน่ะเราจะเริ่มประเมินสิ่งหนึ่งได้แล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่นามรูปทั้งหมดอย่างนี้แต่มันรู้วิญญาณมันรู้นามรูปทั้งหมดนี่ไงดังนั้นการน้อมไปตรงนี้จะน้อมไปถึงสิ่งนี้จะไม่ใช่เป็นการใช้วิญญาณเคลื่อนไปเพราะเรากำลังดูวิญญาณเกิดดับเราจะต้องไม่มีการเคลื่อนการน้อมไปจะน้อมไปสู่สภาวะของสิ่งหนึ่งที่นิ่งที่เป็นคนรู้การเกิดดับของวิญญาณอีกทีหนึ่งไม่สร้างภพเพราะไม่ได้ไปกับวิญญาณมันค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งเวลาเราแค่เห็นความคิดเนี่ยนะบางทีมันยังไม่เจอวิญญาณด้วยซ้ำบางทีเราหลุดไปคิดเรื่องนี้แล้วเราก็ปุ๊บกำลังคิดเรื่องนี้เลยแหมดีนะละมันได้นี่ก็คิดแล้วนี่ยังไม่เจอวิญญาณอีกนะไปเจอความคิดใหม่แล้วเชื่อความคิดใหม่ที่บอกไอ้ความคิดนั้นน่ะไม่ดีนี่ก็ยังเป็นความคิดนั่นก็ยังเป็นความคิดจากนั้นเนี่ยมารู้จักความคิดประเภทแบบเนี้ยว่าไอ้นี่ก็ยังเป็นความคิดนะแล้วทิ้งความคิดแบบนี้แบบโน้นทั้งหมดจึงจะเริ่มเห็นวิญญาณว่าวิญญาณเป็นคนเขาขยับไปคิดจะต้องรู้ตรงนี้ว่าขณะที่จิตอยู่กับกายแล้วไม่ได้คิดเนี่ยแล้วใครเป็นคนรู้อยู่จะเริ่มเห็นตัวนี้
จะเริ่มเห็นตัวเนี้ยเป็นตัวเข้าไปคิดเข้าไปนึกเข้าไปรู้สึกเข้ากลับมาอยู่ที่นี่จะรู้จักวิญญาณรู้เฉยๆรู้แจ้งในอารมณ์จริงๆรู้นิ่งๆอย่างเนี้ยทำหน้าที่แค่รู้แค่นั้นจะเห็นตัวนี้เป็นตัวเข้าไปรู้จากนั้นถึงจะเห็นว่าอ๋อนี่แหละวิญญาณและเมื่อเรามีความรู้ในคำพระศาสดาวิญญาณก็ไม่เที่ยงอีกถ้างั้นวิญญาณก็ไม่ใช่เราสิแล้วทำยังไงจะถอนอุปทานได้ก็ต้องมาสร้างเหตุเหมือนเดิมคือเห็นมันแปรเปลี่ยนเห็นมันเกิดเห็นมันดับนะและต้องเข้าใจมันว่ามันเป็นอนัตตาก็เริ่มมาเดินมรรคอันนี้จะถึงจะเริ่มมาเดินมรรคการทำลายวิญญาณถอนอุปทานในวิญญาณและเมื่อทำอย่างนี้เรื่อยๆปี2ปี3ปี4ปี5ปีก็เริ่มจะรู้แล้วว่าในเมื่อวิญญาณมันดับก็แสดงว่าวิญญาณไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุรู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับเอาแล้วใครเป็นคนรู้วิญญาณอยู่นั่นน่ะจะเริ่มเอะใจแล้วเริ่มนึกแล้วว่ามันต้องมีคนรู้วิญญาณอยู่คนสิไอ้เนี่ยแหละอยู่ตลอดแต่มันนิ่งสนิทเลยไม่มีการขยับอะไรไปไหนแต่รู้ทุกเรื่องนะและก็ไม่ใช่วิญญาณนั่นคือโยมต้องรู้รอบในวิญญาณรู้แจ้งในวิญญาณว่าวิญญาณลักษณะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงรู้อะไรได้บ้างอย่างนี้แล้วถึงจะปล่อยวางวิญญาณแต่นี้ปล่อยวางวิญญาณจะปล่อยยังไงกลับไปทำอย่างเดิมรู้ลมหายใจก็จะทำให้เห็นวิญญาณเกิดดับเพราะสิ่งที่รู้ลมหายใจคือวิญญาณและพอวิญญาณดวงที่รู้ลมหายใจดับไปคือเราหายไปจากลมแต่ลมยังหายใจอยู่รูปธาตุยังตั้งอยู่สิ่งที่หายไปจากรูปธาตุคือวิญญาณแสดงว่าวิญญาณหรือจิตเนี่ยดับเราก็คอยดูอย่างตั้งจิตไว้กับลมแล้วคอยดูวิญญาณดับแล้วก็ดึงกลับมาเหมือนเดิมวิญญาณก็เกิดดูวิญญาณดับไปดูวิญญาณเกิดถามว่าทำไมไม่ไหลไปกับอารมณ์อื่นเพราะว่าทิ้งมันมาหลายปีแล้วนะจนไม่เห็นความสำคัญในการที่จะให้จิตผูกกับอารมณ์ไปแล้วเห็นไหมว่าต้องทำตรงนี้ให้มากก่อนความคิดแม้นิดนึงก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ถึงจะมาเล่นกับวิญญาณที่เกิดดับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างนี้แค่นั้นเองใช่ไหมถึงจะเห็นอริยสัจของวิญญาณตราบใดเรายังไม่เห็นอริยสัจของวิญญาณคือยังจับตัววิญญาณไม่ได้และยังไม่เห็นวิญญาณเกิดดับยังไม่มีทางถอนอุปทานในวิญญาณได้เราจะใช้วิญญาณอยู่ตลอดไปอย่างนั้นนั่นแหละโดยไม่รู้ตัวนี่แค่เดินมรรคนะเห็นนะขนาดทิ้งความคิดนะเรายังบอกโอ้โหทิ้งไม่ทันหรอกความคิดมันเต็มหัวไปหมดมันต้องทิ้งจนแบบว่าไม่เหลือเยื่อใยแล้วถึงจะมาเห็นวิญญาณกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไปมาตลอดเวลาเลยเนี่ยกว่าจะมาเจอตัวนี้แล้วกว่าจะมาเห็นอริยสัจของตัวนี้ให้มากพออีกจนเบื่อแล้วยังไงนะก็ต้องอาศัยจิตหรือวิญญาณเนี่ยที่เกาะอยู่กับกายที่ตั้งมั่นเนี่ยมันจางคลายและมันดับไปณเวลานั้นเบื่อถึงที่สุดไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่ต่อไปมันจะโวสักขะคือปล่อยวางนะวิญญาณดวงเดิมที่มันเคยยึดถือดับลงก็ดับแล้วดับเลยวิญญาณดวงใหม่จะเกิดขึ้นมันหมดความพอใจที่จะไปเกาะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหมดฉันทะนะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุนะถ้าราคะหรือความพอใจในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกขุนั้นละได้แล้วอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงนะดังนั้นการที่สัตว์จะเข้าไปเกาะวิญญาณดวงใหม่ก็จะไม่มีขึ้นนะอวิชชาถ้าก็หมดไปอวิชชาหมดความเป็นสัตว์หมดก็จะเหลือแต่ความเป็นสิ่งหนึ่งที่มีวิชาแล้วที่เดินมรรค8มาเต็มที่แล้วซึ่งเป็นสุญญตาความว่างอย่างนี้เนี่ยเราก็จะสามารถรู้ภาวะเดิมของเราเองได้ทุกคนว่าเนี่ยเราเจอภาวะเดิมของเราแล้ว
พระองค์จึงบอกนี้เป็นความตั้งมั่นนะจะบอกว่าโอ้โหหนทางยังอีกไกลมากที่จะละตัววิญญาณใช่เพราะต้องมาเล่นคนนี้จะมาเล่นเรื่องวิญญาณอย่างเดียวเลยมันเป็นการรู้แบบไม่คิดใช่รู้เฉยๆรู้ตัววิญญาณรู้ตัววิญญาณเห็นวิญญาณเกิดดับเห็นวิญญาณเกิดแต่ไม่มีความคิดอยู่ในนั้นละคิดไม่ได้เพราะถ้าคิดก็คือวิญญาณไปใช้อารมณ์แล้วไปตั้งอาศัยในอารมณ์แล้วเนี่ยต้องเห็นตรงเนี้ยต้องเห็นอย่างเนี้ยถึงจะเดินมรรคต่อได้ไงนะแล้วพอเดินมรรคต่อทำยังไงก็จะเป็นมรรคที่คิดไม่ได้แล้วขยับคิดไม่ได้แล้วดูผู้รู้เกิดดับอย่างเดียวคอยดูมันดับเกิดมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดคือมีคำถามของนักปฏิบัติทั้งได้ยินที่สระไม้และตามที่พระอาจารย์ไปแสดงธรรมบอกว่าบางทีเจริญอานาปานสติมากๆแล้วทำให้เบื่อแม้กระทั่งลมหายใจของตัวเองอันนี้ก็คือการรู้แบบคิดถูกไหมคะพระอาจารย์ยังคิดอยู่ยังมีความคิดซ่อนอยู่แต่ว่าเขาคิดว่าอันนี้คือนิพพิทาซึ่งมันเป็นนิพพิทาที่เป็นขั้นหยาบก็เป็นขั้นเป็นในขั้นแต่ละขั้นนะก็ต้องมีนิพพิทาแบบเนี้ยก่อนนะแต่ก็อย่าหมายมั่นว่านี่คือนิพพิทาสุดท้ายอันนั้นก็คือเป็นมานะอย่างหนึ่งถ้าคิดว่าตัวเองคือนิพพิทาแล้วใช่ก็ต้องอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าอีกนี่คำของพระองค์แค่บรรทัดเดียวแค่นี้นะมันใช้ได้ทั้งของหยาบตั้งแต่การรับข่าวสารว่าอย่าคิดว่าจริงเท่านั้นนะอย่างอื่นไม่ใช่ไปจนกระทั่งธรรมะชั้นลึกถึงวิมุตติเลยใช่ไหมเนี่ยคำพระเจ้าลึกจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนนอกศาสนามาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นเพิ่งมาศึกษาพุทธวจนะได้ประมาณ8 เดือนถ้าเกิดสำนวนการถามเนี่ยไม่ตรงตามหลักพุทธวจนะก็ขอพระอาจารย์เมตตาแก้ไขด้วยไม่เป็นไรครับถ้างั้นภายใต้การรับรู้ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง6นะครับถ้ายังมีสิ่งที่ถูกรู้อยู่ก็แสดงว่ามันยังหลุดไม่ได้ใช่ดังนั้นก่อนที่วิญญาณจะก้าวลงสู่นามรูปมันจะต้องช่วงจังหวะการก้าวมันจะต้องมีระยะทางใช่แล้วถ้าเราในที่นี้คือสัตตนังสามารถที่จะสลัดได้ก่อนที่วิญญาณจะก้าวลงสู่นามรูปไม่ว่าจะขันใดขันหนึ่งนั้นก็คือจบเลยถูกต้องมันจะต้องมีแก๊ปสักนิดหนึ่งในล้านวินาทีมันเสี้ยวนิดหนึ่งนั่นคือสติเราต้องไวจีเลยนะจี้นิดเดียวพระเจ้าจึงบอกว่าเหมือนการแทงขนทรายด้วยขนทรายที่ผ่าแล้ว7 แหล่งนะเอาขนสัตว์มาผ่า7 แหล่งแล้วจิ้มให้โดนที่โอ้มันไม่ง่ายนะมันละเอียดมากถ้าจะว่าไปมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตอย่างนี้ใช่วิทยาศาสตร์ทางจิตที่เชื่อมโยงกันระหว่างจิตกับรูปนามทั้งหมดว่าทั้งระบบโลกธาตุเนี่ยมันทำงานกันยังไงเท่ากับว่าพระเจ้าเนี่ยอธิบายครอบคลุมระบบทั่วโลกธาตุเลยคือเห็นหมดก็ผมก็หมดความสงสัยในปฏิปทาแล้วที่เหลือก็ปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติมีความสงสัยมาตลอด8 เดือนครับเพราะว่าจากที่ลองทำสมาธิเนี่ยมันผ่านตลอดอย่างที่พระอาจารย์บอกคือมันเข้าไม่ได้อาจจะรีบไปก็ได้ก็ขอบพระคุณครับเหมือนกันน่ะคือถ้ากำลังอินทรีย์ในทุกด้านเนี่ยยังไม่ครบสมบูรณ์ยังไม่พอเนี่ยขนาดเรานั่งสมาธิแล้วว่าจิตเราสงบแล้วนะจ้องพยายามจะดูจังหวะที่วิญญาณดวงหนึ่งดับแล้วดวงหนึ่งเปลี่ยนไม่ทันโอ้โหมันไวมากนะฟึบไปละอย่างเนี้ยโอ้แสดงว่าอวิชชามันเหนียวแน่นมากนะความพอใจในวิญญาณเนี่ยมันมีเป็นพื้นฐานอยู่ตลอดเวลาเลยนะวิญญาณดับเมื่อไหร่เนี่ยดวงใหม่อย่าให้โผล่แล้วกันโผล่ฟับมันจับทันทีเลยอย่างนี้ดังนั้นการสังเกตวิญญาณแรกๆเนี่ยสังเกตความดับยังไม่ทันเนี่ยก็ให้สังเกตความไม่เที่ยงคือการเปลี่ยนก่อนแค่รู้ว่ามันเปลี่ยนปุ๊บต้องรู้ละขณะที่เปลี่ยนเนี่ยอาจจะหลุดไปแล้วครึ่งวินาทีนะไหลไปกับมันแล้วรู้กลับมานะเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเข้าไปถึงรอยต่อมันเองนะแล้วทีนี้ถ้ายัง
ไม่ถึงอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศก็ต้องคอยละความเปลี่ยนให้สั้นลงสั้นลงเรื่อยๆเพราะขนาดอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั่นก็คือสร้างภพแล้วเห็นนะหลุดไปแล้วกระพริบตาหนึ่งเอากลับมาเท่ากับว่าวิญญาณดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิดแล้วนะได้ภพแล้วแล้วก็ละภพขณะละภพกลับมาวิญญาณดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิดผ่านกระบวนการตรงนี้ไปแล้วนะแต่เราไม่รู้สึกเลยมันเร็วสุดๆนะเนี่ยแล้วคนที่หลุดไปแล้วเพลินไปยิ่งไกลมาไกลก็ยังต้องละความเพลินให้สั้นลงสั้นลงแล้วทีนี้มรรควิธีเนี่ยมันก็มีโยมหลุดไปอกุศลเพลินอกุศลแต่โยมก็มาคิดกุศลแล้วบอกว่านี่ฉันกำลังฆ่าอกุศลเห็นไหมมันคิดมันสร้างภพ2ภพแล้วใช่ไหมโยมกำลังเพลินไปกับอกุศลนี้โยมกลับมาปรุงอสุภะปรุงอาหารเป็นปฏิกูลโยมสร้างภพแล้ววิญญาณเกิดดับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วไม่รู้ใช่ไหมตรงนี้ไม่รู้เลยเราก็ปรุงกุศลเพื่อทำลายอกุศลนะอกุศลดับได้เร็วขึ้นดีขึ้นโยมก็ปรุงกุศลมากขึ้นปรุงปรุงใหญ่เลยใช่เพื่อให้อกุศลดับใช่ไหมแต่โยมก็ปรุงตรงนี้ตลอดปรุงนะพอต่อมาปุ๊บอกุศลไม่เกิดโยมก็รอมันไปไหนวะเราก็บอกว่าเราปรุงตรงนี้ได้ผลตรงนี้แล้วแต่นี่ก็ยังสร้างภพเห็นนะโอ้โหเห็นภาพอย่างนี้แล้วอีกหลายชั้นเลยเห็นนะโยมก็ต้องมานั่งทิ้งการปรุงกุศลใช่ไหมพอกุศลเกิดปุ๊บทิ้งแล้วทีเนี้ยด้วยการที่เสพครบด้วยการสร้างการปรุงมากๆเนี่ยมันก็จะติดเนี่ยโยมก็ติดนั่งภาวนาปรุงอีกแล้วแต่มันกุศลนะมันดีนะแต่ปรุงอีกแล้วเดี๋ยวไปท่องปฏิจจ์เดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปพิจารณาความเป็นธาตุเดี๋ยวไปพิจารณาเป็นปฏิจจ์เป็นอายตนะแม้แต่เรื่องพวกนี้ปรุงหมดเลยใช่ไหมแต่ทีนี้จะให้ทุกคนทำเหมือนกันก็ไม่ได้จะให้หยุดปรุงหมดก็ไม่ได้กำลังมันไม่พอทำไงพยายามจะหยุดแต่มันก็วบแบบนะถ้ามีมรรควิธีเดียวไอ้พวกปรุงเยอะๆก็ท้อไปเลยงั้นไม่ทำแล้วเพราะนั้นไอ้พวกปรุงเยอะๆก็ปรุงไปก่อนไอ้นี่ปรุงไปก่อนนะปรุงไปจนให้อกุศลที่ปรุงเนี่ยมันเบาบางลงนะแล้วก็ต่อไปค่อยหยุดการปรุงแบบกุศลนี่จะเป็นลำดับอย่างนี้ก็ได้หรือใครคิดว่าเฮ้ยฉันกำลังดีนะหรือว่าเข้าใจแล้วนะไม่เอาเล่นทางลัดดีกว่าก็ทิ้งมันเลยหมดเลยกุศลอกุศลมีหน้าที่โยนทิ้งอย่างเดียวก็คือมรรควิธีแบบสักแต่ว่ารู้นะแบบสอนพายะจิตรู้อะไรมาวางรู้มาวางรู้มาวาง พบเกิดมาก็ดับเลยแต่เนื่องจากกำลังโยมยังไม่ค่อยพอเนี่ยโยมก็จะทำตรงนี้ได้สักพักหนึ่งไปสัก5 นาที10 นาทีโอ้ยชักไม่ไหวแล้วเครียดเหลือเกินจิตมันไปโอ้โหเหมือนกับเราต้องโอ้โหไล่ตามมันวิ่งทำตลอดเวลาเลยเหนื่อยเครียดคัดอีกก็ไม่ไหวนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเนี้ยในส่วนของผู้ที่กำลังยังไม่พอมันก็จะทำได้เป็นระยะพอมีกำลังก็เอาใหม่ละเกิดมาละอย่างเนี้ยนะนี่ก็ให้เห็นภาพรวมนะว่าโยมปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เลือกเอาดูเอาว่าเราพอจะทำได้ในส่วนใดนะแต่ก็ให้เห็นว่าก็ไม่ง่ายนักกับการที่จิตมันเคยเพลินไปเป็น10 นาทีเนี่ยจะละให้มันเร็วขึ้นให้สั้นลงจนกระทั่งกระพริบตาเดียวเนี่ยนะพอกระพริบตาเดียวนะอารมณ์เกิดปึ๊บดับปึ๊บดับอะไรทีเนี้ยคอยมาจดจ่อตรงกระพริบตาเดียวเนี่ยว่ามันยังมีอะไรอีกไหมนะถ้าจิตมาถึงขนาดนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นแค่กระพริบตาเดียวเนี่ยเป็นช่วงกว้างแล้วนะจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อดับมีเกิดมีแต่ขณะขยับไปเนี่ยยังห้ามมันไม่ได้ยังทำไมมันไปสร้าง
จึงมีอริยบุคคลประเภทที่พระเจ้าบอกว่าละชาติได้แต่ยังละภพไม่ได้ละชาติคือการผูกจิตติดกับอารมณ์จิตสร้างภพพวกไม่ผูกไปละได้ละชาติได้แต่เดี๋ยวก็ไปรู้อีกยังละภพไม่ได้ยังมีภาวะตัณหาในการสร้างภพนั่นคืออยากใช้วิญญาณนั่นแหละอยากรู้รู้แล้วพอรู้ดับปุ๊บอยากรู้ใหม่รู้เนี่ยทำยังไงจะให้มันดับได้ตัวสุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับมาเห็นอริยสัจของมันไม่มีวิธีอื่นก็คือดูวิญญาณเกิดดับหรือดูจิตเกิดดับนั่นเองนะทีนี้ดูจิตเกิดดับเฉยๆจะทำยังไงก็กลับมาสู่พื้นฐานเดิมเลยนั่งรู้ลมหายใจเหมือนฝึกเริ่มฝึกใหม่รู้ลมหายใจเพราะขณะรู้ลมหายใจคือจิตตั้งอาศัยอยู่ในลมแค่นั้น2ตัวแต่ทีนี้โยมจะดีขึ้นแล้วเพราะเวลาจะหลุดไปคิดไร้สาระจะคิดอะไรก็เห็นละไร้สาระไม่เอาการมองของเราเนี่ยจะมองเห็นแต่วิญญาณที่ดับที่เกิดที่ดับที่เกิดที่ดับที่เกิดอยู่แค่นี้ แค่นี้และต้องเห็นตรงนี้มากพอจึงจะเกิดปัญญาเห็นความเป็นอนัตตาของวิญญาณแล้วจึงจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายซึ่งถามว่าแต่ละคนต้องใช้เวลานานไหมก็คือไม่แน่นะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยคิดว่านานแน่นอนนะเพราะกว่าจะจับตัววิญญาณได้ก็ยากกว่าจะมาทรงอารมณ์ให้วิญญาณตั้งมั่นและเห็นเกิดดับในวิญญาณก็ยากตัวเนี้ยคนเลยไปแช่อยู่อนาคามีเยอะไงเพราะทำขั้นตอนนี้ก็ท้อแล้วเห็นแล้วโอ้โหยากสุดๆเลยนะเพราะมันเร็วมากปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแค่นั้นน่ะอย่างเนี้ยต้องเห็นโทษมันจริงๆไม่อยากได้จริงๆนะหรือเหมือนกับเราเห็นเนี่ยปรุงไปเนี่ยปรุงไม่ดีเอากลับมาเมื่อกี้ปรุงไม่ดีกลับมานี่ก็ยังจิตนะก็เลยอย่างที่บอกนะมันเป็นทั้งผู้ร้ายเป็นทั้งพระเอกในตัวเสร็จเลยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นผู้ร้ายเดี๋ยวมันกลับมาเป็นพระเอกมันก็ไอจิตตัวเดียวกันนั่นแหละกว่าจะวางเรื่องการคิดปรุงแต่งเนี่ยใช่ไหมความคิดทั้งหมดจนมาเห็นวิญญาณหรือจิตเนี่ยถึงจะรู้ว่าไอ้พระเอกผู้ร้ายเนี่ยตัวเดียวกันนะก็คือวิญญาณขันธ์เนี่ยเราจะเห็นเลยนี่คือมาตรฐานเลยที่พระเจ้าบอกไว้โอ้โหมาตรฐานจริงๆแล้วเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหพระจำนวนมากไปหลีกหนีออกจากมาตรฐานของพระเจ้าโอ้ไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาอาการของสมาธิมาเป็นเครื่องวัดอริยบุคคลเครื่องวัดความก้าวหน้าในการภาวนาโอ้ไกลมากเลยใช่ไหมนี่เป็นอย่างนี้งั้นคำว่าเพื่อนสองเนี่ยการที่เราเห็นว่าเรากำลังคิดเรากำลังหลุดเรากำลังเพลินเมื่อกี้เราเผลอก็เพื่อนสองมันก็คือจิตคุยกับจิตนั่นเองใช่คุยกันเองเนี่ยที่เราคุยกันในใจคุยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคุยไปคุยมาเนี่ยเพื่อนสองตลอดเลยพระเจ้าบอกเลยจะไปอยู่ในถ้ำในป่าช้าป่าชัดก็ตามไอ้เพื่อนสองนี่ตามไปตลอดนะนั่งอยู่ในถ้ำก็คุยอยู่ในถ้ำคุยคนเดียวเนี่ยจิตดวงใหม่คุยกับไอ้จิตดวงเก่าใช่ไอ้จิตดวงใหม่เห็นไอ้จิตดวงเก่าใช่แล้วจิตดวงใหม่ก็เห็นไอ้ดวงเมื่อกี้นี้มันเปลี่ยนไปใช่กลับไปกลับมาก็ดึงจิตไปมาอยู่เนี่ยจิตใหม่เกิดจิตใหม่ดับใช่ไอ้จิตหนึ่งก็เห็นไอ้นั่นผู้ร้ายนะนี่พระเอกนั่นผู้ร้ายไปอีกแล้วนี่พระเอกกลับมาอีกแล้วนะเองกับผู้ร้ายทั้งคู่พอเราคิดว่าฉันทันเธอแล้วนะฉันทันใช่ฉันไม่หลงกลแล้วใช่อ๋อไอ้ฉันนั่นน่ะก็จิตอีกเหมือนกันผู้ร้ายตัวใหม่ผู้ร้ายตัวใหม่จนกว่าเราจะไปถึงแต่อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศคือเร็วดุจกระพริบตาเร็วดุจกระพริบตานี่ก็คือการทิ้งเวทนาหรือทิ้งอารมณ์ทิ้งภาษาที่เร็วดุจกระพริบตาแต่มันก็คือยังคือวิญญาณอยู่ที่สามารถทิ้งได้เร็วกว่าวิญญาณดวงอื่นใช่แต่ยังไม่เข้าไปถึงตัวผู้รู้ที่จะพิจารณาตัววิญญาณใช่ยังไม่ถึงต้องผ่านเส้นนี้ไปก่อนใช่ดูที่พระเจ้าตรัสสิ
ผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นขันธ์ทั้งสี่ปรากฏก็คือการปรากฏขึ้นของวิญญาณขันธ์พร้อมกันทั้งคู่เหมือนกันเข้าใจไหมเนี่ยพอเรามาปฏิบัติมาดูอย่างนี้นะแล้วเรากลับไปอ่านนะยิ่งชัดยิ่งโอ้โหพระเจ้าพูดตรงเป๊ะเลยนะเนี่ยจะเชื่อมั่นในพระเจ้าเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็จะมีความเพียรที่จะทำประพฤติปฏิบัติแล้วก็เฝ้าให้เห็นธรรมชาติเนี่ยตามที่เป็นจริงเนี่ยจะเห็นว่าคำของพระองค์เนี่ยเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งก็คำพระสูตรแบบเดิมๆนี่แหละแต่เราหยิบมาใช้ได้ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆ